โครงสร้างต้นทุนอาหารรู้แล้วไม่มีทางขาดทุนห้ามพลาดเลยนะครับวิดีโอนี้สำหรับคนขายอาหาร Delivery หรือร้านอาหารทั่วไปมาดูกันนะครับวิดีโอนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับโครงสร้างต้นทุนอาหารนะครับเป็นฟู้ดคอร์สโดยทั่วไปนะครับก็ตัวฟู้ดคอร์สเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถจะแปรผันได้หลากหลายระดับหลากหลายเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ร้านแล้วก็อยู่ที่ความต้องการของทางร้านต้องการให้มีคุณภาพเป็นเช่นไรเช่นอยากลดต้นทุนอยากเพิ่มคุณภาพอยากขายเน้นปริมาณเยอะๆเราสามารถนำไปแปรผันหรือว่าปรับใช้ได้นะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับผมแบ่งเบื้องต้นเนี่ยแบ่งเป็นประมาณ3ส่วนนะครับสำหรับโครงสร้างใน1เมนูอาหารนะครับก็จะแบ่งเป็นอาหารทานเล่นนะครับจำพวกปอเปี๊ยะพวกขนมปังหน้าหมูทอดมันเกี๊ยวทอดลูกชิ้นปิ้งก็ได้นะครับตามพวกร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะครับหรือว่าร้านอาหารต่างๆก็ค่อนข้างมีเยอะหลากหลายนะครับหรือว่าเป็นจำพวกของกินเล่นต่างๆก็ได้นะครับที่ดูแล้วว่าราคาไม่สูงมากแล้วก็ครอบคลุมอยู่ประมาณนี้ของนึ่งก็ได้ลูกชิ้นนึ่งก็ได้ขนมจีบก็ได้นะครับก็ให้นับเป็นของทานเล่นทั้งหมดนะครับโครงสร้างของทางทานเล่นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 15-25% นะครับโดยหลักทำไมเป็น 15-25% ก็เพราะว่าตัวแต่ละร้านเนี่ยขายของไม่เหมือนกันบางร้านเนี่ยเกี๊ยวทอดเหมือนกันบางร้านใช้ข้างในเนี่ยเป็นไส้ไก่บางร้านเป็นแผ่นเกี๊ยวเปล่าๆแล้วก็เสิร์ฟมาให้กับน้ำจิ้มธรรมดาก็ต้นทุนก็จะถูกลงบางร้านใช้หมูผสมหมูสับ 80-20% อย่างเงี้ยมีหมูบดแล้วก็เนื้อล้วนผสมหมูสับ 20% ก็ต้นทุนก็จะสูงมาอีกนิดนึงบางร้านลดต้นทุนใช้หมูสับแบบเนื้อ 50% มันหมูบด 50% ในการทำไส้เกี๊ยวอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของแต่ละร้านที่ทำกันมันก็จะทำให้ต้นทุนแต่ละร้านเนี่ยไม่เท่ากันซึ่งเมนูอาจจะเสิร์ฟเกี๊ยวเหมือนกันหมดก็ได้สมมติว่าร้าน A เสิร์ฟเกี๊ยวทอดเหมือนกันร้าน B ก็เสิร์ฟเกี๊ยวทอดร้าน C ก็เสิร์ฟเกี๊ยวทอดแต่ร้าน A เนี่ยใช้ไก่ผมยกตัวอย่างว่าไก่โลละ70 บาทนะครับร้าน B ใช้หมูสับแบบเป็นเนื้อล้วน 80% ผสมมันหมู 20% ร้าน C เนี่ยใช้หมูสับเช่นกันแบบเนื้อล้วน 50% ผสมมันหมูอีก 50%อันนี้มันก็อยู่ที่เทคนิคอยู่ที่คุณภาพของแต่ละร้านนะครับก็เป็นการอยู่ที่การบริหารจัดการต้นทุนแล้วกันนะครับผมก็เหมาควบรวมเป็นประมาณนี้อาหารทานเล่นเนี่ยอยู่ประมาณ 15-25% นะครับต่อไปเป็นอาหารจานเดียวอาหารจานเดียวก็เหมารวมพวกราดหน้าต่างๆนะครับราดหน้าหมี่กรอบข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ข้าวขาหมูหรือว่าจะเป็นพวกข้าวกะเพราก็นับเป็นอาหารจานเดียวทั้งหมดนะครับข้าวผัดต่างๆเราก็นับรวมกันเหมารวมกันหมดเลยนะครับอาหารจานเดียวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-35% นะครับประเภทพวกก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ในหมวดนี้เช่นกันนะครับเราก็นับเป็นจานเดียวเช่นกันไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่บะหมี่เกี๊ยวต่างๆนะครับก็นับเป็นอาหารจานเดียวคอสเนี่ยก็จะอยู่ที่ 30-35%ก็อยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละร้านเช่นเดิมนะครับเพราะว่าคุณภาพแต่ละร้านเนี่ยก็ไม่เท่ากันเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเนี่ยก็ไม่เท่ากันคุณภาพของการที่จะทำอาหารเนี่ยให้ออกมาดีเนี่ยก็ไม่เท่ากันอยู่ที่ร้านก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับแต่ก็ความหมายคือให้อยู่ในครอบคลุมประมาณนี้ 30-35% นะครับเราจะไม่ขาดทุนหมวดต่อมาก็จะเป็นพวกหมวดอาหารทะเลนะครับเป็นพวกต้มยำทะเลต่างๆปูดองกุ้งผัดพริกไทยดำกะเพราทะเลผัดฉ่าทะเลต่างๆนะครับหรือว่าปลาทอดน้ำปลาต่างๆนะครับพวกทั้งหมดเนี่ยเราก็จัดอยู่ในหมวดอาหารทะเลนะครับซึ่งตัวอาหารทะเลเนี่ยจะค่อนข้างมีราคาต้นทุนที่สูงนะครับตีให้ไปถึง 40-50% เลยก็หมายความว่าอาหารเมนูจานหนึ่งเนี่ยต้นทุนเนี่ยจะสูงถึง 40-50 บาทเลยยกตัวอย่างเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับก็จะเหมารวมทั้งปลากระพงการทอดการทำน้ำมันต่างๆค่าโสหุ้ยต่างๆนะครับก็เหมารวมอยู่ที่ 40-50% นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นหลักในการคิดของตัวค่ายิวนะครับตัวค่ายิวเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับแต่ร้านอาหารทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยรู้แล้วก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับตัวค่ายิวทำให้เกิดปัญหาต้นทุนขาดทุนสะสมมานานแล้วก็แก้ไขไม่ค่อยตกซึ่งมันมีปัญหาอย่างนี้อยู่มากมายเลยนะครับแตกต่างจากร้านที่เขามีหลักการมีคุณภาพเป็นพวกตามร้านที่เป็นลักษณะเป็นเชนเป็นแฟรนไชส์หรือว่าร้านที่อยู่ภายในห้างส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งเขายืนระยะได้นานเพราะว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องค่ายิวต่างๆพวกต้นทุนเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญมากนะครับตัวค่ายิวเนี่ยก็คือค่าผันแปรของวัตถุดิบนะครับหลังการตัดแต่งส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปแล้วสูตรก็คือ
ยิวคือปริมาณหลังตัดแต่งหารปริมาณก่อนตัดแต่งแล้วก็คูณ100นะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นคะน้าต้นเล็กนะครับน้ำหนัก1กิโลนะครับราคาซื้อมาเนี่ย20 บาทก่อนตัดแต่งหมายความว่าซื้อมาทั้งใบมีก้านมีทุกอย่างเนี่ยโลละ20 บาทเมื่อแต่งแล้วน้ำหนักเหลืออยู่ที่ 1,000 กรัมเนี่ยก็แปลงเป็นหน่วยเดียวกันหลังตัดแต่งนะครับก็คือสมมุติว่าเราหลังตัดแต่งน้ำหนักเหลือ900 กรัมหมายความว่าเราหักใบหักพวกใบเหลืองๆออกตัดก้านช่วงแข็งๆมันออกนะครับจะเหลืออยู่900 กรัมนะครับเสียไป100 กรัมนะครับสูตรก็จะเป็นค่ายิวก็จะคิด900 กรัมที่เหลือนะครับหาร1,000 กรัมนะครับก็คือที่เราซื้อมา1กิโลมาแปลงเป็นหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปคูณ100นะครับเราก็จะได้เท่ากับ 90% อันนี้ก็จะไปเหมารวมการคิดต้นทุนต่างๆนะครับถ้าในหลักการคิดต้นทุนที่ผมเคยคิดเนี่ยจะมีช่องนึงเนี่ยเป็นค่ายิวให้ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือจะเป็นช่องจะเป็นราคาจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่หักออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะใส่วิดีโอการคิดต้นทุนไว้ให้ที่ท้ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆลองไปดูกันอีกครั้งนึงนะครับจะได้เห็นรายละเอียดเพิ่มมากคราวนี้เมื่อคำนวณกลับไปหาต้นทุนหลังตัดแต่งเราอยากทราบคือมันดูทั้งตัดแต่งแล้วก็ก่อนตัดแต่งเราก็จะดูสูตรเป็นประมาณนี้นะครับราคาซื้อนะครับเราซื้อคะน้ามาที่20 บาทปริมาณหลังการตัดแต่งเนี่ย900นะครับเมื่อหารกันแล้วเนี่ยก็จะได้เท่ากับ0.22ต่อกิโลกรัมนะครับคิดเป็นเงินก็ 1,000 นะครับที่เราซื้อมาคูณ0.22ใช่ไหมครับเท่ากับ22 บาทนะครับสังเกตได้ว่าส่วนที่เราตัดแต่งทิ้งไปเนี่ยทำให้ต้นทุนสูงขึ้นเป็น22 บาทนึกภาพตามนะครับก็คือคะน้าเนี่ยเราซื้อมาโลละ20 บาทถ้าร้านเล็กๆทั่วไปเนี่ยก็ไม่สนใจตัดทิ้งตัดขั้วทิ้งตัดรากทิ้งเด็ดใบทิ้งเนี่ยก็ยังแล้วก็นำไปคิดต้นทุนเนี่ยก็ยังคิดว่าคะน้าตัวเองเนี่ยโลละ20 บาทอยู่ทั้งที่ตัวเองหักใบทิ้งไปแล้วหักตัดก้านทิ้งไปแล้วตัดรากทิ้งไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เราต้องนำส่วนที่ทิ้งทั้งหมดเนี่ยมาตีเป็นเงินด้วยแล้วก็มาบวกกับเข้ามาในราคาที่เราซื้อมาก็เท่ากับว่าตัว20 บาทเนี่ยของที่ตัดแต่งทั้งหมดเนี่ย0.22เนี่ยมาบวกแล้วเนี่ยมันจะเป็น22 บาทอันนี้เป็นจุดข้อควรระวังของร้านเล็กเลยเพราะว่าจะไม่ค่อยมีความรู้ด้านค่ายิวแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ให้ความสำคัญคราวนี้มันก็จะเกิดการขาดทุนสะสมทำไมมันขาดทุนก็ขายดีนะอะไรอย่างเงี้ยหาจุดไม่เจอเนี่ยตัวค่ายิวเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่มันจะเป็นต้นทุนแฝงทุกวันนะครับยิ่งขายยาวนานเนี่ยต้นทุนมันก็ขาดทุนสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับค่ายิวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะข้าวหอมมะลิ1กิโลราคา20 บาทนะครับอันนี้ไม่ใช่ราคาตามจริงคือให้ดูว่ามันคิดง่ายๆนะครับเมื่อนำไปหุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยจะกลายเป็น2กิโลกรัมนะครับหมายความว่ามันจะเพิ่มขึ้นโดยปกติอยู่แล้วก็คือข้าวมันหุงขึ้นหม้อมันก็พองขึ้นปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับจาก1กิโลก็กลายเป็น2กิโลสูตรก็จะเป็นเหมือนเดิมปริมาณหลังตัดแต่งก็คือ2กิโลใช่ไหมครับหารด้วย 1,000 ที่เราซื้อมาคูณ100ก็เท่ากับมันจะกลายเป็นขึ้น 200% อันนี้จะแตกต่างจากตัวคะน้าที่หั่นแล้วก็เสียไปแต่ตัวข้าวเนี่ยมันจะได้เพิ่มมาอีก 100% เมื่อคำนวณต้นทุนกลับไปที่ต้นทุน1กิโลเนี่ยเท่ากับต้นทุน1กิโลที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นราคาแค่10 บาทเพราะว่าเรานำข้าวไปหุงมันเพิ่มขึ้นจาก1กิโลกลายเป็น2กิโลไงครับพอเข้าใจนะครับสำหรับตัวค่ายิวก็คืออันนี้จะเป็นสูตรสำหรับปริมาณที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเราก็นับเป็นค่ายิวเหมือนกันเพิ่มจาก 100% กลายเป็น 200% นะครับสำหรับการหุงข้าวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับผมก็จะนำความรู้เกี่ยวกับด้านการทำอาหารเทคนิคต่างๆนะครับแล้วก็การขายอาหาร Delivery อาหารออนไลน์ต่างๆนะครับมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากติดตามเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ